นิทานไทยบ้านตอนเมล็ดพันธุ์แห่งใจในบ่ายวันที่แสงแดดอ่อนๆทอดผ่านรอยแตกของฝาบ้านไม้เก่าย่านชนบทพ.ศ. 2508ยายอิ่มหญิงชราผู้มีรอยยิ้มประดับบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นกำลังนอนหอบหายใจแผ่วเบาบนแคร่ไม้ไผ่มืออันสั่นเทาของยายเอื้อมไปกุมมือหลานชายทั้งสองมั่นผู้เป็นพี่ชายที่เงียบขรึมแต่พึ่งพาได้และมีผู้น้องที่ร่าเริงแจ่มใสยายอิ่มหยิบถุงผ้าป่านสีหม่น2 ใบที่วางอยู่ข้างหมอนส่งให้หลานรักด้วยความทนุถนอมหลานเอ๋ยยายไม่มีทองหยองหรือที่ดินผืนใหญ่จะยกให้พวกเจ้าหรอกนะยายพูดพลางไอเบาๆแต่ในถุงนี้มีเมล็ดพันธุ์แห่งใจที่ยายเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตใครที่ปลูกมันด้วยความเมตตาและรู้จักแบ่งปันเมล็ดนี้จะเติบโตเป็นสมบัติที่กินใช้ไม่มีวันหมดสิ้นมั่นและมีรับถุงผ้ามาด้วยความชงนเมื่อเปิดออกดูข้างในกลับพบเพียงเมล็ดข้าวเปลือกที่ดูธรรมดายิ่งนักแต่มั่นกลับรู้สึกได้ถึงไออุ่นบางอย่างที่แผ่ออกมาจากถุงผ้านั้นราวกับว่าความรักของยายยังคงสถิตอยู่ในทุกเมล็ดพันธุ์เพื่อคุ้มครองพวกเขาทั้งสองภายหลังพิธีศพที่แสนเศร้าผ่านพ้นไปพี่น้องทั้งสองต้องเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริงมั่นและหมีตัดสินใจแยกกันทำนาตามพินัยกรรมของยายมั่นเลือกผืนนาฝั่งทิศตะวันออกซึ่งเป็นดินลูกรังแข็งและแห้งแล้งที่สุดในหมู่บ้านเขาจำคำสอนของยายได้ขึ้นใจว่าต้องใช้ความเมตตาหล่อเลี้ยงทุกเช้าก่อนดวงอาทิตย์จะพ้นขอบฟ้ามันจะแบกจอบมุ่งหน้าสู่ที่นาเขาไม่ได้เริ่มด้วยการขุดดินอย่างบ้าคลั่งแต่เขาเริ่มด้วยการถางหญ้าอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้รบกวนรังของจิ้งหรีดหรือแมลงตัวน้อยชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างพากันหัวเราะเยาะไอ้มั่นเอ๋ยดินแข็งอย่างกับหินแบบนั้นปลูกอะไรก็ตายหมดเสียเปล่าแต่มันเพียงแต่ยิ้มตอบอย่างสงบเขาใช้มือหยาบกร้านค่อยๆพรวนดินทีละนิดทุบก้อนดินที่แข็งโป๊กให้ร่วนสุยด้วยความอดทนแววตาของเขามุ่งมั่นแต่ทว่าอ่อนโยนราวกับว่าเขากำลังปรนนิบัติผู้ใหญ่ที่เคารพรักไม่ใช่เพียงแค่การทำนาเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นเวลาล่วงเลยไปหลายสัปดาห์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุจนไอดินพุ่งพล่านเมล็ดพันธุ์ในมือของมันเริ่มแตกใบอ่อนสีเขียวขจีที่ดูแปลกตากว่าข้าวทั่วไปมันเป็นสีเขียวมรกตที่ดูฉ่ำน้ำแม้จะอยู่ในที่แห้งแล้งมันดูแลต้นกล้าเหล่านั้นด้วยความรักประหนึ่งลูกในไส้เมื่อเขาตักน้ำจากคลองที่อยู่ไกลลิบมาได้1 หาบเขาจะไม่ใช้เพียงเพื่อรดต้นข้าวของตนเองเท่านั้นแต่เขาจะเผื่อแผ่ไปยังต้นไม้ป่ารอบๆและเทน้ำลงในรางไม้เล็กๆให้เหล่านกและสุนัขจรจัดได้ดื่มกินด้วยเจ้าเองก็หิวเหมือนกันใช่ไหมมันพึมพำกับนกกระจิบที่บินลงมาจิบน้ำข้างๆเขาความเหนื่อยล้าจากการแบกน้ำระยะทางไกลดูจะมาลายหายไปเมื่อเขาเห็นสิ่งมีชีวิตรอบตัวมีแรงสู้ต่อมันพบว่าหัวใจของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปความโดดเดี่ยวจากการสูญเสียยายถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติและกลิ่นหอมอ่อนๆที่เริ่มอบอวลมาจากต้นกล้าเหล่านั้นก็เริ่มทำให้หัวใจของเขาเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนปีนั้นเกิดภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบหลาย10 ปีฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลจนลำคลองแห้งขอดขุ่นคลักนาข้าวของชาวบ้านส่วนใหญ่เริ่มยืนต้นตายใบเหี่ยวเฉาเป็นสีน้ำตาลแต่ในทางกลับกันนาของมั่นที่เคยถูกปรามาสว่าเป็นดินลูกรังกลับเขียวชอุ่มและส่งกลิ่นหอมละมุนคล้ายดอกมะลิฟุ้งไปทั่วทุ่งเมื่อเห็นเพื่อนบ้านนั่งกอดเขาหมดอาลัยตาอยากอยู่เถียงนามันก็ไม่อาจดูดายได้เขารีบเข้าไปหาลุงถม
เพื่อนบ้านที่เคยหัวเราะเยาะเขาน้าถมครับเอาเมล็ดข้าวจากนาผมไปลองปลูกดูไหมครับและมาช่วยกันขุดร่องน้ำสิครับให้น้ำที่เหลือในบ่อนาผมไหลไปที่นาของน้าด้วยชาวบ้านต่างตกตะลึงในน้ำใจของมันเพราะในยามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ทุกคนต่างต้องเห็นแก่ตัวเพื่อให้อยู่รอดแต่มันกลับเปิดใจกว้างแบ่งปันทั้งพันข้าวและหยดน้ำสุดท้ายที่เขามีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนอกจากอยากเห็นรอยยิ้มของคนในหมู่บ้านกลับคืนมาอีกครั้งในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างนวลตาไปทั่วท้องทุ่งปาฏิหาริย์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นข้าวในนาของมันและของชาวบ้านที่รับกล้าไปปลูกต่างพร้อมใจกันสุกปลั่งสีทองอร่ามอย่างรวดเร็วรวงข้าวเหล่านั้นดูมีน้ำหนักและสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับราวกับถูกเคลือบด้วยละอองทองคำเมื่อนำมาหุงกลิ่นหอมของข้าวนั้นขจรกระจายไปไกลสามารถเรียกกำลังวังชาและความหวังให้กลับคืนสู่ผู้คนที่สิ้นหวังได้ทันทีชาวบ้านต่างพากันมาขอบคุณมั่นที่เถียงนาทุกคนช่วยกันเกี่ยวข้าวอย่างสนุกสนานเสียงเพลงเกี่ยวข้าวที่เคยหายไปนานกลับมาดังก้องทุ่งอีกครั้งมันมองภาพความสามัคคีตรงหน้าด้วยน้ำตาแห่งความปิติเขาเข้าใจแล้วว่าสมบัติที่กินไม่หมดสิ้นที่ยายอิ่มบอกนั้นไม่ใช่เพียงแค่ผลผลิตที่ล้นเหลือในยุ้งฉางแต่มันคือสายใยแห่งความเมตตาและน้ำใจที่ผูกพันคนในหมู่บ้านเข้าไว้ด้วยกันซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าและยั่งยืนกว่าทองคำใดๆในโลกกลิ่นหอมหวนของข้าวในนาของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้แต่มันกลับลอยล่องไปตามสายลมข้ามทุ่งข้ามท่าจนไปถึงหูของพ่อค้าข้าวผู้มั่งคั่งในตัวเมืองไม่นานนักขบวนรถม้าหรูหราและกลุ่มคนแปลกหน้าในชุดเสื้อผ้าสะอาดตาอย่างคนมีฐานะก็เดินทางมาถึงที่นาของมันพ่อค้าผู้นั้นก้าวลงจากรถม้าพลางสูดดมกลิ่นหอมในอากาศด้วยความอัศจรรย์ใจเขายื่นข้อเสนอเป็นเงินรางวัลก้อนโตที่สามารถซื้อที่ดินได้ทั้งตำบลเพื่อขอซื้อข้าวทั้งหมดในยุ้งฉางของมันเงินก้อนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเจ้าให้เป็นเศรษฐีในพริบตาเลยนะไอ้มันเจ้าไม่ต้องหลังคดหลังแข็งทำนาอีกต่อไปแล้วพ่อค้าพยายามหวานล้อมด้วยสีหน้าละโมบแต่มันกลับมองไปที่กลุ่มชาวบ้านที่กำลังนั่งล้อมวงแบ่งปันข้าวก้นหม้อกินกันอย่างมีความสุขมันยิ้มอย่างสงบก่อนจะปฏิเสธเงินก้อนนั้นขอโทษนะครับท่านข้าวนี้ยายของผมให้ไว้เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตและน้ำใจของผู้คนไม่ได้มีไว้เพื่อแลกกับความร่ำรวยเพียงลำพังคำพูดที่เด็ดเดี่ยวของมันทำเอาพ่อค้าถึงกับอึ้งไปครู่ใหญ่ท่ามกลางเสียงสรรเสริญในใจของชาวบ้านที่ยืนอยู่รอบๆในขณะที่ชื่อเสียงและความดีงามของมันขจรกระจายไปไกลมีน้องชายผู้ร่าเริงกลับเริ่มรู้สึกกระสับกระส่ายและหงุดหงิดใจอย่างบอกไม่ถูกเขามองดูผืนนาของตนเองที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกแม้ดินจะมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านาของพี่ชายหลายเท่าแต่ข้าวที่เขาปลูกกลับเป็นเพียงข้าวธรรมดาที่ขายได้ราคาตามท้องตลาดทั่วไปมีเริ่มนำชีวิตของตนเองไปเปรียบเทียบกับพี่ชายด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจทำไมเมล็ดพันธุ์ในถุงของพี่มั่นถึงวิเศษนักหรือว่ายายอิ่มจะแอบใส่ของดีให้พี่มั่นมากกว่าฉันความสงสัยเริ่มก่อตัวเป็นความขุ่นเคืองเขาหยิบถุงผ้าป่านของตนเองขึ้นมาจ้องมองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปความทรงจำในวันที่ยายอิ่มลูบหัวดูจะเลือนรางลงไปทุกทีเพราะเขามัวแต่มองเห็นเพียงผลกำไรและตัวเลขจนหลงลืมแก่นแท้ของความเมตตาที่ยายพยายามพร่ำสอนมีไม่รู้ตัวเลยว่าความริษยากำลังเริ่มกัดกินหัวใจที่เคยบริสุทธิ์ของเขาให้หม่นแสงลงทีละน้อยด้วยความอยากรู้และอยากเด่นกว่าพี่ชายในคืนที่ไร้แสงจันทร์มีตัดสินใจแอบย่องไปที่นาของมั่นเพียงลำพังท่ามกลางความเงียบสงัดเขาเห็นต้นข้าวสีทองที่กำลังล้อแสงดาวดูงดงามราวกับมีมนต์ขลังกลิ่นหอมที่โชยมาแตะจมูกทำให้เขายิ่งทวีความโลภ
มีก้มลงมองดินที่นาของพี่ชายซึ่งครั้งหนึ่งเคยแห้งแล้งแต่บัดนี้นุ่มนวลและดูราวกับมีชีวิตเขาตั้งใจจะแอบถอนต้นกล้าของมันไปปลูกที่นาของตัวเองบ้างถ้าฉันเอาพันธุ์ข้าวนี้ไปปลูกในดินที่ดีกว่าข้าวของฉันต้องสวยและขายได้ราคาดีกว่าของพี่แน่นอนมีพึมพำกับตัวเองขณะที่มืออันสั่นเทาเอื้อมไปดึงต้นกล้าขึ้นมาจากดินแต่ทันทีที่รากพ้นจากพื้นดินงีกลับรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างจากต้นข้าวกลิ่นหอมที่เคยรันจวนใจกลับจางหายไปและเปลี่ยนเป็นกลิ่นหม่นหมองในทันทีแต่ด้วยความโกรธหลงมีจึงรีบหอบเอาต้นกล้าเหล่านั้นมุ่งหน้ากลับนาของตนโดยไม่เฉลียวใจเลยว่าสิ่งที่เขากำลังทำคือการทำลายพินัยกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของยายเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงตะวันสาดส่องลงบนนาของมีความจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏสู่สายตาต้นกล้าที่เขาแอบขโมยมาย้ายปลูกกลับเหี่ยวเฉาและกลายเป็นสีดำสนิทราวกับถูกไฟเผาจนมอดไหม้ไม่เพียงเท่านั้นนาข้าวเดิมที่เคยเขียวขจีของเขาก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนโคลนตมอย่างหาสาเหตุไม่ได้มีตระหนกตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเขาพยายามอัดปุ๋ยและรดน้ำอย่างบ้าคลั่งด้วยหวังจะกอบกู้ทุกอย่างคืนมาแต่น่าแปลกที่ยิ่งเขาพยายามดินก็ยิ่งแตกระแหงและขับไล่เขาออกมาความทุกข์เริ่มกัดกินใจของน้องชายผู้เคยร่าเริงเขานั่งคุดคู้อยู่กลางนาท่ามกลางสายตาที่สับสนของชาวบ้านทำไมโชคชะตาถึงแกล้งฉันแบบนี้เขาคร่ำครวญออกมาด้วยความอัดอั้นจนกระทั่งเขารู้สึกถึงมือที่อบอุ่นวางลงบนไหล่มันนั่นเองที่เดินเข้ามาหาพร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสารมีเอ่ยพินัยกรรมของยายไม่ได้เติบโตด้วยน้ำหรือปุ๋ยแต่มันเติบโตด้วยใจที่สะอาดถ้าใจเรามืดบอดดินที่เคยดีก็กลายเป็นดินตายได้เหมือนกันมันไม่ได้ดุด่าน้องชายแม้แต่น้อยแต่กลับยื่นมือที่สากระคายจากการทำงานหนักช่วยฉุดดึงมีขึ้นจากโคลนตมความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกน้องพี่แต่มันคือครูที่สอนให้เราเติบโตมั่นพาน้องชายกลับไปที่นาฝั่งทิศตะวันออกแล้วเริ่มสอนให้มีเรียนรู้วิธีการทำนาด้วยความรักอีกครั้งเขาเริ่มจากการให้มีช่วยซ่อมแซมคันนาที่พังทลายของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันโดยไม่รับสิ่งตอบแทนมีเริ่มสัมผัสได้ถึงความหมายของคำว่าการให้เมื่อเห็นรอยยิ้มขอบคุณจากชาวบ้านที่เขาเคยเมินเฉยหัวใจที่เคยรุ่มร้อนด้วยความอิจฉาเริ่มเย็นลงอย่างประหลาดเขาเข้าใจแล้วว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ใช่การมีมากกว่าใครแต่มันคือการได้ยืนเคียงข้างผู้อื่นในยามลำบากมีคุกเข่าลงกราบขอโทษพี่ชายและกล่าวคำสัญญาต่อดวงวิญญาณของยายอิ่มว่านับแต่วันนี้เขาจะเป็นคนใหม่ที่มีชีวิตอยู่เพื่อแบ่งปันแววตาของเขากลับมาสดใสอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นประกายที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างแท้จริงหลังจากที่มีกลับตัวกลับใจสองพี่น้องก็ช่วยกันดูแลนาข้าวด้วยความสมัครสมานมั่นเสนอไอเดียให้เปิดพื้นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างเถียงนาให้กลายเป็นตลาดนัดแห่งน้ำใจโดยชวนชาวบ้านนำพืชผักที่เหลือจากการกินมาแลกเปลี่ยนกันใครมีพริกก็เอามาแลกขิงใครมีข้าวก็เอามาแลกปลาไม่ต้องใช้เงินทองให้ยุ่งยากมันกล่าวด้วยรอยยิ้มตลาดเล็กๆแห่งนี้กลายเป็นศูนย์รวมความสุขบรรยากาศอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและการเอื้อเฟื้อมีทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานอย่างขยันขันแข็งเขาไม่ได้เดินดูแต่ของที่จะแลกแต่เขาคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของทุกคนความร่าเริงของเขากลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันเป็นพลังที่ช่วยปลอบประโลมใจผู้คนมันมองดูน้องชายด้วยความตื้นตันใจเขาเห็นแล้วว่าเมล็ดพันธุ์ที่ยายให้มาบัดนี้มันไม่ได้งอกงามแค่ในดินแ
แต่มันกำลังเบ่งบานอยู่ในใจของน้องชายและชาวบ้านทุกคนอย่างมั่นคง ท่ามกลางความสงบสุขท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำทะมึนลมแรงกระโชกพัดเอาจนยอดข้าวเอ็นลู่พายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาติดต่อกันหลายวันจนน้ำในคลองเริ่มล้นเข้าท่วมพื้นที่เกษตรชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวว่าผลผลิตที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาทั้งปีจะสูญสิ้นไปกับสายน้ำถ้าเราปล่อยให้น้ำท่วมนาข้าววิเศษของยายจะตายหมดแน่มีพูดด้วยความกังวลขณะมองดูระดับน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้ตื่นตระหนกแต่เขากลับเรียกชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันพวกเราครับลำพังแค่ผมกับมีคงกั้นน้ำไม่อยู่แต่ถ้าเราช่วยกันขุดทางระบายน้ำใหม่และช่วยกันเสริมคันนาให้แข็งแรงเราจะรักษาผืนนาของพวกเราไว้ได้แม้พายุจะโหมกระหน่ำและร่างกายจะหนาวสั่นแต่คำพูดของมั่นกลับสร้างไฟแห่งความหวังให้ลุกโชนขึ้นในใจของทุกคนคว้าจอบคว้าเสียมออกมาสู้กับธรรมชาติด้วยหัวใจดวงเดียวกันการทำงานแข่งกับเวลาและสายน้ำเป็นไปอย่างยากลำบากมั่นและมีเป็นผู้นำในการแบกกระสอบทรายและขุดดินกลางสายฝนที่สาดซัดจนแทบมองไม่เห็นทางชาวบ้านที่เคยขัดแย้งกันในอดีตกลับมายืนเรียงแถวส่งต่อก้อนดินและตะกร้าทรายอย่างไม่ย่อท้อส่งมาทั้งนี้อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วเสียงตะโกนให้กำลังใจกันดังกึกก้องสู้กับเสียงฟ้าร้องในนาทีที่คันนาเกือบจะพังลงมีรีบกระโดดลงไปใช้ร่างของตัวเองยันไม้ค้ำไว้มั่นและคนอื่นๆรีบกุลีกุจอเข้าไปช่วยจนในที่สุดกำแพงกั้นน้ำก็แข็งแรงพอที่จะต้านทานกระแสน้ำไว้ได้ความเหนื่อยล้าแทบจะทำให้ทุกคนหมดสติแต่เมื่อมองเห็นว่าผืนนาสีทองยังคงปลอดภัยอยู่ท่ามกลางน้ำที่ล้อมรอบน้ำตาแห่งความดีใจก็ไหลอาบแก้มปนไปกับหยาดฝนพวกเขาค้นพบว่ากำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ดินหรือทรายแต่คือความสามัคคีที่พวกเขาเพิ่งร่วมกันสร้างขึ้นมานั่นเองเมื่อพายุสงบลงท้องฟ้าหลังฝนกลับดูสะอาดตาและงดงามกว่าที่เคยเป็นแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงมากระทบรวงข้าวที่มีหยดน้ำเกาะอยู่ดูราวกับทุ่งแห่งเพชรนินจินดาชาวบ้านออกมาสำรวจความเสียหายและพบว่านาข้าวของพวกเขาไม่เพียงแต่รอดพ้นจากน้ำท่วมแต่น้ำฝนที่ฉล้างดินกลับพาเอาแร่ธาตุและความสดชื่นมาสู่ต้นข้าวอย่างประหลาดกลิ่นหอมของข้าววิเศษยิ่งขจรกระจายรุนแรงขึ้นกว่าเดิมมีเดินสำรวจไปตามคันนาที่พวกเขาช่วยกันซ่อมแซมเขาเห็นนกและแมลงกลับมาเริงร่าอีกครั้งพี่มันครับถ้าเราไม่ช่วยกันเมื่อคืนวันนี้เราคงไม่มีอะไรเหลือเลยมีพูดพลางปาดเหงื่อด้วยความภูมิใจมันพยักหน้าพลางมองไปที่หมู่บ้านนี่แหละคือความหมายของสมบัติที่กินไม่หมดยายอยากให้เราเรียนรู้ว่าในยามลำบากที่สุดถ้าเรากุมมือกันไว้เราจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้เสมอผลจากการที่ชาวบ้านช่วยกันรักษาผืนนาไว้ได้ทำให้ปีนั้นผลผลิตพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการข้าวสีทองของหมู่บ้านรวงทองกลายเป็นที่ต้องการของคนทั้งจังหวัดแต่คราวนี้มั่นและมีไม่ได้ปฏิเสธการขายทั้งหมดเขาตกลงขายข้าวส่วนหนึ่งเพื่อนำเงินมาพัฒนาหมู่บ้านเช่นการสร้างโรงเรียนเล็กๆและสถานีอนามัยเพื่อให้คนแก่และเด็กๆได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเงินนี้ไม่ใช่ของบ้านเรานะมีแต่มันคือหยาดเหงื่อของทุกคนมั่นย้ำกับน้องชายมีพยักหน้าอย่างเห็นด้วยเต็มอกเขาจัดการระบบการบัญชีของหมู่บ้านอย่างโปร่งใสชาวบ้านทุกคนได้รับส่วนแบ่งที่ยุติธรรมความยากจนที่เคยกัดกินหมู่บ้านเริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยความมั่นคงที่เกิดจากรากฐานของความเมตตามันมองไปที่ถุงผ้าป่านของยายอิ่ม
ที่วางอยู่บนหิ้งพระ เขารู้สึกเหมือนเห็นรอยยิ้มของยายลอยอยู่ในอากาศคล้ายจะบอกว่าพวกเจ้าทำได้ดีมากหลานรักเมื่อหมู่บ้านทุ่งรวงทองเริ่มมีชื่อเสียงและเงินทองไหลมาเทมาจากการขายข้าววิเศษความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ก็เริ่มคืบคลานเข้ามาถนนดินลูกรังถูกแทนที่ด้วยถนนที่ราบเรียบขึ้นบ้านไม้เก่าๆหลายหลังถูกรื้อเพื่อสร้างใหม่เป็นตึกปูนที่ดูทันสมัยท่ามกลางความสะดวกสบายนี้มีเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในแววตาของผู้คนชาวบ้านบางคนเริ่มพูดคุยกันเรื่องกำไรและส่วนต่างมากกว่าเรื่องการแบ่งปันเหมือนแต่ก่อนพี่มั่นครับดูเหมือนยิ่งเรามีเงินมากขึ้นรอยยิ้มที่เคยให้กันมันกลับดูจางลงยังไงไม่รู้มีเปรยกับพี่ชายด้วยความกังวลขณะมองเห็นชาวบ้าน2 คนกำลังทุ่มเถียงกันเรื่องแนวเขตที่นาที่ขยับไปเพียงไม่กี่คืบมันถอนหายใจเบาๆพลางทอดสายตามองไปที่ท้องทุ่งเงินทองมันก็เหมือนน้ำนะถ้ามีพอดีมันก็หล่อเลี้ยงชีวิตแต่ถ้ามีมากไปจนท่วมหัวมันก็อาจทำให้เราสำลักความโลภจนลืมรากเหง้าของตัวเองได้ทั้ง2 พี่น้องเริ่มตระหนักว่าบททดสอบครั้งนี้อาจยากกว่าภัยแล้งหรือพายุที่เคยผ่านมาเพื่อดึงสติของชาวบ้านกลับมามั่นและมีตัดสินใจใช้เงินส่วนกลางที่เหลือจากการพัฒนาหมู่บ้านมาสร้างเป็นศาลาเรียนรู้ใต้ต้นไทรใหญ่ท้ายหมู่บ้านที่นั่นไม่ได้สอนแค่การอ่านออกเขียนได้แต่เป็นที่ที่มั่นจะนำคำสอนของยายอิ่มมาถ่ายทอดให้เด็กๆและคนรุ่นใหม่ฟังพวกเจ้าจงจำไว้ข้าวที่พวกเจ้ากินทุกคำมันไม่ได้มาจากดินเพียงอย่างเดียวแต่มาจากน้ำใจของเพื่อนบ้านที่ช่วยกันแบกน้ำมาให้ในยามแล้งมันมักจะเล่าเรื่องราวความลำบากในอดีตให้เด็กๆฟังเพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคีมีเองก็ช่วยจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ลองปลูกข้าวด้วยตัวเองในพื้นที่เล็กๆโดยมีกติกาว่าใครปลูกข้าวได้สวยที่สุดจะต้องแบ่งข้าวครึ่งหนึ่งให้เพื่อนที่ปลูกไม่ได้การสอนด้วยการลงมือทำเริ่มส่งผลดีเด็กๆเริ่มซึมซับความเมตตาและนำความอ่อนโยนนั้นกลับไปสู่ครอบครัวของตนทำให้บรรยากาศที่เคยตึงเครียดในหมู่บ้านเริ่มผ่อนคลายลงทีละน้อยท่ามกลางความสงบที่เริ่มกลับคืนมาพ่อค้าข้าวหน้าเลือดคนเดิมที่เคยถูกมั่นปฏิเสธไปเมื่อปีก่อนกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับแผนการที่แยบยลกว่าเดิมคราวนี้เขาไม่ได้มาซื้อข้าวแต่เขามาเสนอปุ๋ยเคมีวิเศษที่อ้างว่าจะทำให้ข้าวโตเร็วขึ้นเป็นเท่าตัวและไม่ต้องพึ่งพาโชคชะตาเจ้าจะมัวมารอเทวดาฟ้าดินทำไมใช้ปุ๋ยของข้าสิแล้วพวกเจ้าจะรวยกว่านี้อีก10 เท่าชาวบ้านบางคนที่ยังมีความโลภหลงเหลืออยู่เริ่มคล้อยตามพวกเขาแอบซื้อปุ๋ยนั้นมาใส่ในนาของตนโดยไม่บอกมั่นและเพียงไม่กี่วันต้นข้าวก็พุ่งพรวดเขียวขจีผิดหูผิดตาแต่กลิ่นหอมที่เคยละมุนกลับจางหายไปกลายเป็นกลิ่นฉุนของสารเคมีแทนมีเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติพี่มั่นต้นข้าวพวกนั้นมันดูเขียวแปลกๆแข็งกระด้างเหมือนไม่มีชีวิตเลยมันจ้องมองผืนนาเหล่านั้นด้วยความเศร้าใจเขารู้ดีว่าพายุลูกใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นจากภายในจิตใจของคนกันเองไม่นานนักผลลัพธ์ของความรีบร้อนก็ปรากฏต้นข้าวที่โตเร็วผิดปกติกลับล้มพับลงอย่างง่ายดายเมื่อมีลมพัดเบาๆลำต้นของมันกลวงและเปราะบางที่ร้ายไปกว่านั้นคือดินที่เคยนุ่มนวลกลับเริ่มแข็งตัวเป็นก้อนเหมือนปูนซีเมนต์และแมลงที่เป็นมิตรกับนาข้าวต่างพากันหนีหายไปหมดชาวบ้านที่หลงเชื่อพ่อค้าต่างพากันมาโวยวายที่บ้านของมันช่วยด้วยไอ้มันข้าวในนาข้ากำลังตายหมดปุ๋ยวิเศษมันกลายเป็นยาพิษไปเสียแล้วมินเห็นภาพนั้นแล้วก็นึกถึงตัวเองในอดีตที่เคยขโมยต้นกล้าพี่ชายเขาไม่ได้ซ้ำเติมแต่กลับรู้สึกเวทนานาครับ
ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ความเพียรและหัวใจมันรีบลงไปสำรวจดินในนาของชาวบ้านเขาพบว่าแผ่นดินกำลังร้องไห้ดินที่เคยโอบอุ้มชีวิตถูกทำลายด้วยความใจเร็วของมนุษย์มันบอกให้ทุกคนหยุดใช้สารเคมีทันทีและกลับมาใช้วิธีธรรมชาติแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลานานกว่าเดิมหลายเท่าก็ตามมันและหมีนำชาวบ้านเริ่มกระบวนการล้างพิษให้ดินพวกเขาต้องช่วยกันขนปุ๋ยหมักจากมูลสัตว์และใบไม้แห้งไปถมทับดินที่แข็งกระด้างแบกน้ำสะอาดไปรดเพื่อเจือจางสารเคมีออกไปงานนี้หนักหนากว่าการทำนาปกติหลายเท่าชาวบ้านที่เคยหลงผิดต่างก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความสำนึกผิดพวกเราขอโทษนะมั่นที่เกือบทำลายหมู่บ้านเพราะความโลภลุงถมหนึ่งในผู้ที่หลงเชื่อพูดด้วยเสียงสั่นเครือมั่นยิ้มและกุมมือลุงถมไว้แผ่นดินนี้ใจดีครับลุงถ้าเราขอโทษเขาด้วยการดูแลอย่างจริงใจเขาก็พร้อมจะให้อภัยและกลับมางดงามเหมือนเดิมตลอดหลายเดือนที่ช่วยกันฟื้นฟูสองพี่น้องไม่ได้พักผ่อนเลยแม้แต่วันเดียวแต่พวกเขากลับมีความสุขที่เห็นชาวบ้านกลับมาสามัคคีกันอีกครั้งการเยียวยาครั้งนี้ไม่ได้รักษาแค่ผืนดินแต่มันคือการรักษาใจคนให้กลับมาตั้งมั่นอยู่ในความดีงามตามพินัยกรรมของยายอิ่มอย่างแท้จริงหลังจากผ่านพ้นวิกฤตสารเคมีมาได้หลายเดือนความพยายามของชาวหมู่บ้านรวงทองในการเยียวยาผืนดินก็เริ่มสัมผัสผลต้นข้าวรุ่นใหม่ที่ปลูกด้วยวิธีธรรมชาติและหัวใจที่สำนึกผิดเริ่มชูยอดสีเขียวอ่อนขึ้นมาเหนือผิวดินที่เคยแข็งกระด้างแต่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมเพราะข้าวรุ่นนี้ไม่ได้ส่งกลิ่นหอมแค่ตอนหุงแต่มันส่งกลิ่นหอมละมุนโชยมาตามลมตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้าเล็กๆมีสังเกตเห็นว่านกกระจิบและแมลงปอที่เคยหายไปเริ่มกลับมาเริงร่าในนาอีกครั้งพี่มั่นดูสิครับดินเขากลับมายิ้มให้เราแล้วมีพูดพลางลูบใบข้าวเบาๆด้วยความทนุถนอมมั่นพยักหน้าด้วยความตื้นตันเขาเห็นชาวบ้านแบ่งปันความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักและการดูแลดินให้แก่กันโดยไม่ห่วงวิชาความมั่งคั่งที่เคยทำให้คนห่างเหินบัดนี้ถูกเปลี่ยนเป็นความมั่นคงทางจิตใจที่ทำให้คนใกล้ชิดกันยิ่งกว่าเดิมทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่ารางวัลที่แท้จริงของการทำนาไม่ใช่แค่เมล็ดข้าวในยุ้งฉางแต่คือการได้เห็นธรรมชาติรอบตัวกลับมามีชีวิตชีวาด้วยมือของพวกเขาเองเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายสิบปีมั่นและมีเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และความเมตตาหมู่บ้านรวงทองกลายเป็นต้นแบบของหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ที่คนจากทั่วประเทศต่างพากันมาดูงานแต่แล้วบททดสอบสุดท้ายก็มาถึงเมื่อความเจริญของเมืองขยายตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่มาเสนอซื้อที่ดินทั้งหมู่บ้านเพื่อสร้างเป็นนิคมอุตสาหกรรมและห้างสรรพสินค้าจำนวนเงินที่เขาเสนอมานั้นมหาศาลจนสามารถทำให้ชาวบ้านทุกคนกลายเป็นเศรษฐีที่สุขสบายไปตลอดชาติพวกคุณจะทนหลังขดหลังแข็งทำนาไปทำไมในเมื่อมีเงินกองอยู่ตรงหน้าตัวแทนบริษัทกล่าวด้วยน้ำเสียงดูแคลนชาวบ้านรุ่นใหม่บางคนเริ่มลังเลใจหนึ่งก็อยากได้ชีวิตที่สะดวกสบายแต่อีกใจหนึ่งก็มองเห็นใบหน้าของพ่อแม่ปู่ย่าที่สู้ทนรักษาผืนดินนี้มาด้วยชีวิตมั่นและมีนัดทุกคนมารวมตัวกันที่ศาลาเรียนรู้ใต้ต้นไทรใหญ่ที่เดิมเพื่อตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของหมู่บ้านไปตลอดกาลท่ามกลางความเงียบสงัดในศาลามั่นลุกขึ้นยืนช้าๆเขามิได้โกรธเคืองผู้ที่อยากขายที่ดินแต่เขาหยิบถุงผ้าป่านใบเก่าของยายอิ่มที่บัดนี้สีซีดจางไปมากแล้วขึ้นมาให้ทุกคนดูพี่น้องทั้งหลายเงินก้อนนั้นมันมากพอที่จะซื้อบ้านสวยๆซื้อรถดีๆได้จริง
แต่มันซื้อกลิ่นหอมของทุ่งนาตอนเช้าได้ไหมมันซื้อน้ำใจที่พวกเราเคยแบ่งปันกันในยามยากได้หรือเปล่ามันส่งถุงผ้าให้เด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งในหมู่บ้านพินัยกรรมของยายไม่ได้อยู่ที่ราคาของที่ดินแต่อยู่ที่การส่งต่อความรักให้คนรุ่นหลังถ้าเราขายดินผืนนี้เราจะเหลืออะไรให้ลูกหลานเล่าขานถึงรากเหง้าของตัวเองมีเสริมขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือผมเคยเกือบเสียคนเพราะความโลภมาแล้วและผมบอกได้เลยว่าไม่มีทองคำแท่งไหนจะอุ่นใจเท่ากับการได้กินข้าวที่ปลูกด้วยน้ำใจของพวกเราเองคำพูดของสองพี่น้องทำให้ชาวบ้านหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาพวกเขาพร้อมใจกันปฏิเสธข้อเสนอเงิน10,000 ล้านเพื่อรักษาหัวใจของหมู่บ้านเอาไว้เมื่อปฏิเสธเงินก้อนใหญ่ไปหมู่บ้านรวงทองก็กลับสู่ความสงบสุขที่ยั่งยืนยิ่งขึ้นมั่นและมีช่วยกันเขียนตำราวิถีแห่งใจเพื่อรวบรวมคำสอนของยายอิ่มและประสบการณ์ที่พวกเขาเรียนรู้มาทั้งชีวิตมอบให้เป็นสมบัติของชุมชนเด็กๆในหมู่บ้านต่างเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความภูมิใจที่ได้เป็นลูกหลานชาวนาพ.ศ. 2530มั่นในวัยชรานั่งมองดูเหลนตัวน้อยที่กำลังหัดหว่านข้าวในนาแววตาของเด็กน้อยช่างเหมือนกับยายอิ่มไม่มีผิดเพี้ยนปู่ครับทำไมข้าวบ้านเราถึงหอมจังเด็กน้อยถามมั่นยิ้มพลางลูบหัวเหลนเพราะมันมีความรักของพวกเราใส่ลงไปด้วยไงลูกมีที่นั่งอยู่ข้างๆหัวเราะเบาๆบัดนี้เขากลายเป็นที่ปรึกษาของคนทั้งหมู่บ้านความร่าเริงของเขายังคงอยู่แต่เป็นความร่าเริงที่เกิดจากความสันโดษและรู้จักพอทั้งสองพี่น้องได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการมีพอกินมีเหลือแบ่งปันและมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาในเย็นวันที่พระอาทิตย์ดวงกลมโตสีส้มสดกำลังจะลับขอบฟ้ามั่นและมีเดินจูงมือกันไปที่ใต้ต้นไทรใหญ่ท้ายทุ่งที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นพวกเขานำถุงผ้าป่านใบเก่าที่ว่างเปล่าไปฝังไว้ใต้โคนต้นไม้ยายครับพวกผมรักษาสัญญาได้แล้วนะครับมั่นกระซิบสายลมเอื่อยๆพัดมาปะทะหน้าพาเอากลิ่นหอมของรวงข้าวสีทองโชยมาอบอวลไปทั่วบริเวณราวกับเป็นคำขอบคุณจากบรรพบุรุษและแผ่นดินนิทานเรื่องนี้จบลงที่ภาพของสองพี่น้องที่เดินเคียงคู่กันกลับบ้านท่ามกลางทุ่งนาที่ส่องแสงระยิบระยับราวกับสวงสวรรค์บนดินความเมตตาที่พวกเขาสั่งสมมาตลอดชีวิตได้กลายเป็นกำแพงที่คุ้มครองหมู่บ้านให้พ้นจากความโลภและความวุ่นวายของโลกภายนอกอย่างถาวรและเมล็ดพันธุ์แห่งใจของยายอิ่มก็จะยังคงถูกปลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวใจของคนรุ่นหลังสืบต่อไปตราบนานเท่านานขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของเมล็ดพันธุ์แห่งใจฝากกดติดตามเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ